สวัสดีครับผมนายจิกทัศน์ จุมเมคานักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าปฏิบัติงานสากิจศึกษาประจำโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับเนื่องในปัจจุบันการตรวจโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจจำเป็นต้องใช้อัลตราซาวด์หรือการตรวจเอ็กโคการตรวจ ECG และการฟังเสียงหัวใจหรือฟังเสียงฮาร์ทซาวด์โดยการตรวจที่ใช้ ECG และ Echo นั้นจำเป็นต้องมาตรวจที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่เท่านั้นซึ่งสาเหตุดังกล่าวเกิดจากเครื่องอัลตราซาวด์และเครื่อง ECG นั้นมีราคาสูงมากเช่นเครื่องอัลตราซาวด์ราคาประมาณ 7.9 ล้านบาทเครื่องตรวจ ECG ราคาประมาณ 3 ล้านบาทครับและด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกในประเทศไทยมีอยู่น้อยทำให้ผู้ป่วยที่อยู่โดยทั่วไปในต่างจังหวัดขาดโอกาสในการรับการรักษาครับดังนั้นการคิดเครื่องตรวจเสียงหัวใจหรือฮาร์ทซาวด์ที่สามารถจำแนกผู้ป่วยกับคนปกติได้จะสามารถเพิ่มโอกาสในการรับการรักษาก่อนที่จะมาตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่ได้ครับโดยในโครงงานนี้เป็นเพียงแบบจำลองที่แสดงผลทางคอมพิวเตอร์เท่านั้นเพื่อค้นคว้าและพัฒนาในการสร้างเครื่องตรวจฮาร์ทซาวด์เพื่อจำแนกผู้ป่วยกับคนปกติให้มีขนาดเล็กและราคาถูกต่อไปครับผมขั้นตอนวิธีการดำเนินงานนะครับผมจะเอาไฟล์เสียงฮาร์ทซาวด์มาจาก2แหล่งโดยแหล่งที่1มาจากอาจารย์นายแพทย์สุขสันต์ กนกศิลป์หน่วยศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกสาขาวิชาศัลยศาสตร์สำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและแหล่งที่2มาจากเว็บไซต์ Litman โดยบริษัท Litman เป็นบริษัทที่สร้างสเตปโตสโคปที่ใช้ฟังเสียงของแพทย์นะครับขั้นตอนที่1นำตัวอย่างไฟล์เสียงหัวใจมาเข้าโปรแกรม LabVIEW จากนั้นให้ Export เป็นไฟล์ Excel โดยนำไฟล์ Excel นั้นไปวิเคราะห์ใน MATLAB ต่อไปเมื่อนำเข้า MATLAB ได้ทำการ PCA เพื่อหาค่าแปรปรวนร่วมเกี่ยวหรือค่า Convariance และ Edge Vector และ Edge Value จากนั้นใช้ MATLAB ในการหา Peak to Peak ของไฟล์ต่างๆเมื่อได้ Peak to Peak ก็นำ Peak to Peak ดังกล่าวมาทำ Fast Fourier Transform โดยไฟล์เสียงต่างๆผมได้ให้อาจารย์สุขสันต์ กนกศิลป์แยกเป็นโรคต่างๆเช่นโรคที่1ลิ้นหัวใจห้องล่างรั่วโรคที่2ลิ้นหัวใจที่อกออกจากหัวใจตีบโรคที่3ลิ้นหัวใจห้องล่างตีบและอันสุดท้ายลักษณะที่มี P2 ดังกว่าปกติขั้นตอนวิธีการดำเนินงานนะครับผมจะเอาไฟล์เสียงฮาร์ทซาวด์มาจาก2แหล่งโดยแหล่งที่1มาจากอาจารย์นายแพทย์สุขสันต์ กนกศิลป์หน่วยศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกสาขาวิชาศัลยศาสตร์สำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและแหล่งที่2มาจากเว็บไซต์ Litman โดยบริษัท Litman เป็นบริษัทที่สร้างสเตปโตสโคปที่ใช้ฟังเสียงของแพทย์นะครับขั้นตอนที่1นำตัวอย่างไฟล์เสียงหัวใจมาเข้าโปรแกรม LabVIEW จากนั้นให้ Export เป็นไฟล์ Excel โดยนำไฟล์ Excel นั้นไปวิเคราะห์ใน MATLAB ต่อไปเมื่อนำเข้า MATLAB ได้ทำการ PCA เพื่อหาค่าแปรปรวนร่วมเกี่ยวหรือค่า Convariance และ Edge Vector และ Edge Value จากนั้นใช้ MATLAB ในการหา Peak to Peak ของไฟล์ต่างๆเมื่อได้ Peak to Peak ก็นำ Peak to Peak ดังกล่าวมาทำ Fast Fourier Transform โดยไฟล์เสียงต่างๆผมได้ให้อาจารย์สุขสันต์ กนกศิลป์แยกเป็นโรคต่างๆเช่นโรคที่1ลิ้นหัวใจห้องล่างรั่วโรคที่2ลิ้นหัวใจที่อกออกจากหัวใจตีบโรคที่3ลิ้นหัวใจห้องล่างตีบและอันสุดท้ายลักษณะที่มี P2 ดังกว่าปกติครับโดยส่วนผลของการดำเนินงานนะครับโดยจะใช้ฟังก์ชัน GUI ของ MATLAB ในการแสดงผลโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับโดยจะนำเข้าไฟล์ Hard Sound ต่างๆโดยใช้ฟังก์ชัน Audio Read ของ MATLAB นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ Capture สัญญาณที่เราต้องการในการมาวิเคราะห์โดยทำการนับพีครวมไปถึงวัด
ความสูงของพีคและก็ระยะเวลาในการเกิดพีคต่อไปโดยทำให้พีคทุกตัวเนี่ยมีขนาดเท่ากับ1จากนั้นเนี่ยก็ให้ทำการ Fast Fourier Transform แล้วก็นับพีคต่างๆของ Fast Fourier Transform เมื่อได้พีคต่างๆที่เกิดจาก Fast Fourier Transform แล้วนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์พีคเหล่านั้นว่าคนที่เป็นคนปกติกับคนที่เป็นคนป่วยเนี่ยจะมีความแตกต่างของพีคอย่างไรโดยจากการที่ผมวิเคราะห์มาคนที่เป็นคนปกติจะมีพีคประมาณ90ถึง120ส่วนคนที่ป่วยเนี่ยก็คือมีต่ำกว่า90และมากกว่า120จากนั้นก็ได้นำไปการเขียนใน GUI โดยการให้กดปุ่มและจะบอกไฟล์ที่ต้องการวิเคราะห์จากนั้นไฟล์นั้นก็จะทำการแปลงเป็นโปรแกรมโดยจะแคปพีคสูงสุด2พีคโดยนำพีคนั้นมาวิเคราะห์ Fast Fourier Transform และแสดงผลจำนวนพีคและบอกว่าเป็นคนปกติหรือคนป่วยครับสรุปนะครับเสียงฮาร์ดซาวด์ใช้ในการจำแนกยากมากถึงแม้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญการฟังมีการผิดพลาดสูงจึงมักใช้ในการควบคู่กับการตรวจ ECG และการใช้อัลตราซาวด์โครงงานนี้ได้ใช้ PCA PDP ก่อนนำมาทำ Fast Fourier Transform โดยเป็นรูปแบบหนึ่งของ Fourier Transform ซึ่งใช้ในการวิเคราะห์คลื่นเสียงโดยใช้ไฟล์ตัวอย่างทั้งหมด47ไฟล์หลังจากที่ใช้พบว่าสามารถแยกผู้ป่วยและคนปกติได้ทั้งหมด41ไฟล์จาก47ไฟล์คิดเป็น 87.23% ซึ่งเป็นที่น่าพอใจนะครับปัญหาและอุปสรรคนะครับ 1. เนื่องจากต้องเรียนรู้ MATLAB และ LabVIEW ซึ่งไม่มีการชำนาญและไม่ค่อยได้ใช้ 2. จำนวนไฟล์ที่ใช้วิเคราะห์มีน้อยเกินไป 3. เนื่องด้วยไฟล์บางส่วนที่นำไปใช้ผู้เชี่ยวชาญฟังโดยผู้เชี่ยวชาญในที่นี้ก็คืออาจารย์แพทย์สุขสันต์กนกสินนะครับท่านเองก็ไม่มีความแน่นอนในตัวโรคและระบุได้ไม่แม่นยำครับ 4. หากไฟล์มีมากพอต้องเรียนรู้การใช้ Data Mining และ Neural Network เพื่อแยกลักษณะเฉพาะของโรค 5. เวลาในการทำภาษาอังกฤษนะครับ 6. อุปกรณ์ในการนำเข้าไฟล์เสียงไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากจำเป็นต้องใช้สัญญาณกรองความถี่รบกวนออกไปครับ 7. คำศัพท์ทางแพทย์บางคำไม่เข้าใจครับข้อเสนอแนะนะครับควรมีเวลาในการฝึกงานในการใช้งานมากกว่านี้ 2. ควรมีไฟล์เสียงที่ใช้ในการวิเคราะห์มากกว่านี้ 3. เนื่องด้วยเป็นโปรเจกต์เดียวมุมมองในการมองเป็นเพียงด้านเดียวควรมีการจับกลุ่มในการทำโครงงานเพื่อมุมมองหลากหลายนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพโครงงานจะใกล้เคียงในการใช้งานได้จริงอันสุดท้าย 4. นะครับควรมีโปรเจกต์ที่ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมเนื่องจากท้ายที่สุดแล้วจะสามารถสร้างเงินสร้างงานให้กับประเทศได้ครับขอบคุณครับ